เนี่ยเหรอเขาใส่ชุดไทยเข้าไปอ่ะไทยเขาไปถ่ายรูปกันอ่ะโอ้นะแม่ลูกนี่นั่นหนูว่าเนี่ยที่ต้องใส่ชุดไทยเข้าไปถ่ายรูปมาอะไรนะนี่ไงที่ต้องใส่ชุดไทยเข้าไปถ่ายรูปอ่ะใครไปถ่ายรูปนี่ไงวันนี้ที่ต้องใส่ชุดไทยเข้าไปถ่ายรูปใช่อยากเข้าไปอ่ะไม่มีเวลาหวยได้3 ยอดเลย